ผมมีหุ้นส่วนประมาณ200 คนอ่ะ หุ้นส่วน200 คนก็เคยร้านหนึ่งบางทีเกือบทุกคนแม้แต่แม่บ้านก็มีหุ้นเธอพริกสิเราพริกบันสูอย่าลืมซื้อกันเยอะๆนะคะเจอกันนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบร์ฮักวันนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงแบร์ฮักพบปะไอดอลนะคะ และไอดอลของเราวันนี้ก็คือคุณตันเดี๋ยววันนี้เราได้เจอตัวจริงนะคะ เราไม่ได้มาเที่ยวออฟฟิศเฉยๆนะคะ เราได้เจอคุณตันตัวเป็นๆเลยนะคะ มีถ่ายรายการรบกวนใช้ประตูฝั่งครัวค่ะ คนเขียนอยู่นี่ คนเขียนอยู่นี่นะคะผู้ช่วยคุณตัน มาถ่ายรับแล้วมีเสียงดังนะ ปกติออฟฟิศเขาน่าจะยุ่ง แต่วันนี้คือเงียบเลย เงียบมากเงียบ เงียบไปเลย ออฟฟิศของคุณตันนะคะ อยู่ที่ตึกทีวันซึ่งเป็นตึกที่พวกเรานะคะอยากมาเช่ามากๆ แต่เต็มทุกชั้นทุกฟลอร์เราก็เลยพลาดตึกนี้ไปนะคะซึ่งตึกเนี้ยสวยมากแล้วก็ห่วงจุ้ยดีมากเข้ามาถึงนะคะเจอคำคมเป้าหมายห้ามเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนได้พยายามครึ่งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าสำเร็จครึ่งหนึ่งแต่ลายเซ็นคุณตันอะพีคกว่าเพิ่งรู้เลยเนี่ยลายเซ็นคุณตันตรงกลางเป็นรูปหมูวะซับผ้าเฮ้ยเป็นผ้าเลยนะเงียบไปปะ อะไรนะ มันเงียบเกินไปจนแบบได้ยินเสียงลม ใช่เขาเคลียร์หมดเลย จริงๆต้องมีคนนั่งเต็มไปหมดเลยวันนี้เงียบกิ๊บ โปรดักต์ทั้งหมดคือของแบรนด์อิชิตันหมดเลยใช่ไหมคะ อ้าวแกแบรนด์นี้กินประจำชอบมาก เอาตรงๆไม่รู้ว่าของอิชิตันด้วยเหรอเดี๋ยววันนี้เราได้เจอตัวจริงนะคะ เราไม่ได้มาเที่ยวออฟฟิศเฉยๆเราได้เจอคุณตันตัวเป็นๆเลยนะคะเราเคยดูช anel เวฮักไหมคะ ผู้สารภาพจริงๆเคยไม่เคยดูไม่ส่งให้ดูก่อนเลยนี่ คือผมอ่ะเป็นคนที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ยกเว้นคุณส่งมา แต่ว่าถ้าไปเสิร์ชได้ข่าวว่าโอ้โหเราเป็นท็อปเบอร์ 1เลยอ่ะ เมื่อสมัยก่อนค่ะ เมื่อสมัยก่อนนะ ใช่ ตอน มัก็ นี้เป็นดาวติ๊กต็อกแทนแล้วค่ะ ไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยเราก็เคยเป็นที่หนึ่งแสดงว่าเรามีของมันมีอะไรทำจริงอยู่แล้วนะมันถึงจะเป็นที่หนึ่งได้คนเราจะเป็นที่หนึ่งมันไม่ใช่โชคดีหล่นจากฟ้าอยู่แล้วมันต้องมีความสามารถอยู่แล้ว นี่ โอ้ยคำคมอีกอันหนึงเนี่ยมีช่องว่าง คำคุณอ๋อ ติดเมื่อกี้ให้อีกคำหนึงเลยคำคมเมื่อกี้ มีครับคมไหน คำค อ๋อ ม มีของ คุณตันพูดทุกอย่างเป็นคำคมหมดเลยค่ะ พยายามครึ่งหนึ่งไม่ได้ขอว่าเราทำสำเร็จครึ่งหนึ่งครับแล้วเราอ่านแล้วเราเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ อันนี้แปลว่าอะไรไอ้ ถ้าเราพยายามครึ่งหนึ่งมันอาจจะไม่สำเร็จเลยก็ได้ เปรียบเทียบเหมือนกับรถไฟอ่ะมีราง2 อันใช่ไหม อืม สมมติวิ่งได้100 กิโลใช่ป่ะเอารางออกไป1 อันมันวิ่งได้50 กิโลไหม ไม่ มันเท่ากับ ไม่ ศูนย์นะ ไม่ ก็ทำงั้น เออ อย่าสักแต่ทำครึ่งหนึ่งของคุณเดี๋ยวเราบอกว่าเอ้ย เรา เรา ต้ ก็ องทำเต็มที่ ต้องทำให้ครบเดี๋ยวอันนี้เป้าหมายห้ามเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนได้ นี่ บางทีเป้าหมายเราตั้งเป้าหมายมันไปไม่ถึงอ่ะแล้วเราก็ดันทุลังทำแบบเดิมอ่ะเปิดร้านอย่างเนี้ยมันไม่รอดหรือไม่ใช่กระแสแล้วเราก็ทำไม่ได้ดีสู้คนอื่นไม่ได้ เราต้องรวยให้ประสบความสำเร็จ แต่เราก็เปลี่ยนทำวิธีอื่นร้านอื่น แต่เราต้องประสบความสำเร็จโอเคไหม นี่ ต้อง สุดยอด พลังมาพลังมาเลย สุดยอด นะคะทำไมมาสร้างตึกออฟฟิศทีวันที่นี่คะ จะฟังอ่ะยาวมากเลย ยาว นะ มาก ยาวมากข้ามไปก่อน แล้วคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน เอาจริงๆก็คือผมรับปากหรือว่ามันเป็นความฝันของอิงนะเมียผมนะเขาอยากจะไว้ก่อนนะเขาบอกว่าเขาอยากมีธุรกิจเก็บค่าเช่าตอนเด็กๆนะตอนอายุเขา อ๋อเมียอยากมี อย่ามีตอนอายุ 20 ค่าเช่าเขาเคยเก็บค่าเช่าชาวบ้านอะไรเงี้ยก็เลยสร้างแล้วก็อิชิตังว่าก็อยู่ส่วนหนึ่งของ3 ชั้นอยู่ในตึกนี้ แค่เนี้ยไม่มีอะไรยาว ความฝันของภรรยาคุณตัน ไปดูออฟฟิศกัน ไปห้องทำงานค่ะ ไปห้องทำงานแล้วเหรอฮะแล้วนั้นเรานัดกันแล้วจะให้กูลงมาทำไมวะกูก็ไม่เข้าใจกูว่าลงมาแต่แสนจะรับบาทแล้วกูตกลงมาแล้วจะทำยังไงอะรับผิดชอบไหม เลื่อนแล้วแหละคุณตัน มันเลยเลื่อนเลย มีปัญหาเดี๋ยวเราออกกำลังกายอ่ะมันก็ลูกสาวจุกเลยลูกสาวเพิ่งไปเนี่ย โอ้โห โอ้โหมีมูเตลูไหมคะ ก็คือผมเกือบปีหมูก็เลยมีหมูหลายตัว อ๋อลายเซ็นเลยเป็นรูปหมูแล้วฮะ ถ้าผมชอบสไตล์ญี่ปุ่นผมก็จะมีพันธมิตรมีเพื่อนญี่ปุ่นเนี้ยเขาก็ให้ของความเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็มีพระนะมีโต๊ะมีที่มาครับโต๊ะตัวนี้ ยังไงฮะ คือปกติเขาบอกว่า4 แผ่นดีใช่ไหมอันนี้คือผมย้ายออฟฟิศ4 ครั้งแล้วครับ โอ้ใช่โต๊ะตัวเดิมเหรอคะ ย้ายจนดูดิอะไรหลุดแล้วเกาหลุด ทำไมไม่เปลี่ยนโต๊ะคะคุณตัน เสียดาย จะได้โตะ ถ้าสมัยก่อน30 ปีนั้นซื้อนี่เป็นแสนนะ อืม แต่ว่าเราแบบ
เป็นคนประหยัดเข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ทิ้งไม่ได้ละแล้วโซฟาชุดนี้ก็ย้ายมา3 ครั้งไม่ได้4 ครั้งอันนี้ก็ย้ายมา3ออฟฟิศแล้วเหมือนกัน ใหม่อยู่เลยเนาะ ฮะ ยังดูใหม่ ก็ย้ายมาอันนี้ก็ซื้อมานานแล้วอ่ะถ้าผมต้องย้ายอีกผมก็ยังย้ายไปอีกแล้วผมไม่ทิ้งนะ อื ถ้าม สมมติผมต้องย้ายออฟฟิศอีกก็ไม่ทิ้งแต่คิดว่าไม่ได้ย้ายอันนี้เป็นตึกของเราแล้วไม่ใช่ไม่ได้ตึกของเราตึกของเมียกับผม ตึกเมีย ชื่อใครคะชื่อใคร ชื่ออิงครับผมมีหุ้นอยู่นิดเดียว อ๋อตึกนี้เป็นของคุณอิงใช่ไหมคะ ผมเองผมมีหุ้นนิดเดียวครับ90%ของอิงครับผมมีอยู่ไม่ถึง 10% นะครับก็ถ้าทำตัวไม่ดีอาจจะถูกไล่ออกจากออฟฟิศไปข้างล่างดีกว่านี่หิวพอดีแต่กินได้นะกินแล้วมันก็อิ่ม อ๋อ นะ คุณนัน0 แคลค่ะ อ๋อ 0 แคลอรี่ ตอนนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้วฮะใหญ่หิวแล้วมันแคลอรี่ไม่กลัวเท่าไหร่ เป็นบุกอิ่มท้องด้วยค่ะคุณตันลดลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่หอมเจลลี่ปกตินี้ก็อาศัยความหอมนะตัวเจลลี่เรากินแล้วอิ่มนะหนึบๆเหนียว อิ่มด้วยหอมด้วยค่ะ จะหอม 0 แคลนี่นะคะคุณตัน อ่ะ มีรสข้าวเหนียวมะม่วงด้วยคุณตันอันนี้เริ่มมีลูกค้าต่างประเทศค่ะ ก็เลยทำแพ็กเกจ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียว มะม่วงมันต้องออกเนี่ยป่ะดึมดูไม่ออกใช่ไหมหลักการ ดึง คือ เลยค่ะ แกะเลยใช่ไหม ใช่ อ๋อ อ่า ก็เคยเยลลี่เหมือนกัน ใช่ เมื่อกี้นึกภาพแบบกำลังอยากจะกินข้าวเหนียวกับมะม่วงจริงๆแล้วข้าวเหนียวมะม่วงเรามีข้าวเหนียวอยู่ข้างในไหมเนี่ย เป็นกลิ่นค่ะ อ๋อ ลุ้นเลยอร่อยเปล่า มันเป็น18 มงกุฎแน่นอน ว้า รวมๆแม่งเหมือนมากเลยอ่ะ ทำไมมันเป็น มันมีกลิ่นข้าวเหนียวมาแบบ มันหอมนะ เออ มันหอมผมไม่ไหวแล้วผมขอด้วย เหมือนอ่ะถ้าไม่บอกอ่ะบางทีอาจจะเข้าใจผิดว่ากำลังกินข้าวเหนียวมะม่วงจริง นี่โอ้โห ๆอย่าถูกเขาหลอกนะ โอ้โห เป็นผู้หญิงที่สวยและหลอกคุณเงินเก่งอร่อยหอมเหมือนมากจบเริ่มอิ่มแล้วนะฮะ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอ อย่า ลา มี ไปเพียง วั เท่าน นี้ นี้ ก็สวัสดี แค่นี้ ค่ะคุณตัน เฮ้ย คุณตันคะ สวัสดีครับ นอกจากธุรกิจชาตอนนี้คุณตันทำอะไรอยู่คะ นอกจากบริษัทอินทิตาแล้วทำอะไร ผมก็มีตลาดนัดมีโรงแรมประมาณอย่างนี้แหละ คุณตันทำยังไงให้ตัวไม่แตกคะพวกเราอะทำแค่ 2 บริษัท ตัวไม่แตก เราทำ2 บริษัทแล้วตัวแตกบริหารเวลาไม่ได้ อยากรู้ว่าคุณตันทำธุรกิจแบบทำเยอะๆได้ยังไงให้แบบตัวเองยังแบบใช้ชีวิตได้ไปเที่ยวได้พักผ่อนได้ จริงๆสมัยก่อนผมก็มีหลายธุรกิจตอนนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีเยอะนะส่วนใหญ่แล้วอย่างสมมติตอนนี้ทำตลาดนัดโรงแรมเนี่ยก็คือคุณเป็นบริหารโรงแรมมันง่ายฮะโรงแรมใช้เงินเยอะเฉยๆพอทำเสร็จปุ๊บก็จ้างหรือว่าโอนให้เชนเป็นคนบริหาร เราก็ดูแลทุกๆ3 เดือนฟังรีพอร์ตอย่างเดียว แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ไหนด้วยหุ้นส่วน ก็เคยทุกธุรกิจผมจริงๆก็มีหุ้นส่วนนะครับผมเป็นคนริเริ่มด้วยกัน แล้วก็ผมก็จะถือหุ้นประมาณทั้ง4-50%ที่เหลือก็หุ้นส่วนทำตอนที่ผมทำร้านถ่ายรูปแต่งงานเนี่ยผมมีหุ้นส่วนประมาณ200 คนนะ คุณส่วน200 คน ก็เคยร้านหนึ่งบางทีเกือบทุกคนแม้แต่แม่บ้านก็มีหุ้นอิชิตันเนี่ยก็ตอนที่ผมจัดตั้งก็มีคนถือหุ้น100 กว่าคนนะครับพนักงานทุกคนก็เป็นหุ้นส่วน ผมชอบธุรกิจหุ้นส่วนมันมีถูกกับผิดบางคนบอกไม่ชอบคนเดียวก็คือเราต้องทำเองไงซานก็ต้องทำเองทั้งนี้ที่ว่าเหนื่อยใช่ไหมแต่ถ้าเราหุ้นส่วนเนี่ยเรารู้จักจัดสรรผลประโยชน์ให้กับหุ้นส่วน พอสมควรเนี่ยเราก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยแล้วเราก็มีคนช่วยเราทำงานเพราะติดสมัยนี้ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมเนี่ยสมมติว่าซาจะเปิดร้านแทนที่ซาจะเป็นเจ้าของแล้วใครจะมาเฝ้าให้เราใครจะทุ่มเทให้เราเขาก็ทำแค่เงินเดือนใช่ไหมถ้าเราเอาเขามาเป็นหุ้นส่วนเขาก็ไปทิ้งถ้าเกิดเขาไม่ในหุ้นส่วนเขาเป็นพนักงานพอเขาเก่งหน่อยก็โดนคนอื่นดึงไปแล้วก็ไปหุ้นกับคนอื่นแทนที่จะหุ้นกับซาใช่ไหมหุ้นกับการใช่ไหมก็เสียคนเก่งๆไป เราเลือกยังไงครับมันไม่ทะเลาะกันแล้วหุ้นส่วน ทะเลาะกันไหมอ่ะจริงๆใช่นะมีบางคนชอบทำหุ้นส่วนยังไม่ทันไรแป๊บเดียวนะก็ทะเลาะกันแล้วเพราะคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าหุ้นส่วนต้องทำยังไงหุ้นส่วนง่ายๆเคยทุนใหญ่เครือทุนเล็ก ทุนใหญ่ เครือทุนเล็กถ้าเรามีเงินเราก็ต้องแบบยอมเสียสละมากกว่า แต่ว่าถ้าธุรกิจทุกคนบอกจะหาผลประโยชน์กับบริษัทก็เหมือนกับโหทุกคนเป็นปวกเลยทีมบริษัทเป็นบ้านถล่มถูกไหมงั้นถ้าทุกคนรู้จักเสียสละเราก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราเป็นหุ้นใหญ่เราก็อะไรบางอย่างเราก็ให้โอกาสมากกว่าทั้งที่เขาเงินน้อยใช่ไหมนั่นคือถ้าเรารู้จักแบ่งปันหรือให้โอกาสหรือให้เขาได้เปรียบเนี่ยฟังดูเราเสียเปรียบไม่ใช่นะครับเราก็ไม่ได้เสียเปรียบชนะเคยแพ้เคยชนะใช่ไหมได้เปรียบเคยเสียเปรียบเคยได้เปรียบเราให้เขาได้เปรียบเขาก็ทำเงินให้เราสุดท้ายเราก็ได้เงิน ถ้าเราเอาเปรียบเขาก็ไม่ทำให้เราดูเหมือนได้เปรียบแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไร คุณตันแล้วหุ้นส่วนนะคะเคยมีปัญหากันไหมคะ
ในเมื่อหุ้นส่วนเยอะขนาด200 คนบ้าง ก็ถามว่าเคยไหมอาจจะเคยนะครับแต่ว่าไม่ได้กังวล เพราะว่าเวลาผมทำธุรกิจหุ้นส่วนผมจะบอกตั้งแต่แรกเลย ว่าโอเคนะ ทุกคนต้องซื่อสัตย์แต่ถ้าสมมติมีปัญหาอันนี้สำคัญมากเลยเวลาผู้หุ้นส่วนหลายคนเลยโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆจะบอกว่า51ผมก็ต้องขอถือหุ้นใหญ่51เพราะ51ได้เปรียบเวลาโหวตแล้วตัวเองชนะสมมติว่าผมขอหุ้นกับซาผมขอ51-49ซาก็บอกผมว่าซาก็อยากได้ 50 ให้ผม49เฮ้ยผมเป็นคนเสียเปรียบเนี่ยวิธีคิดอย่างนี้มันผิด ใช่ไหม ต้องคิดยังไง 50-50ก็ได้ถ้าเราต้องไว้ใจกันใช่ไหมแต่บางคนก็บอกอ้าวแล้ว50-50แล้วเกิดมีปัญหาแล้วจะจบยังไงนะเมื่อตกลงกันไม่ได้เราคุยตั้งแต่แรกอยู่แล้วสมมติผมหุ้นกับซันซูนะ50-50วันหนึ่งอย่าบอกว่าเท่ากันนะวันหนึ่งเราโตแล้วเราอยากจะไปละหรือเราไม่อยากจะทำกับผมแล้วนะเราอยากจะทำกับการแล้วนะหรืออยากทำเองแล้วการก็บอกสิว่าการอยากจะซื้อบริษัทซันซูผมมีถือ50-50ผมให้ซันเป็นคนเสนอก่อนราคาเสนอคือราคาขายสมมติบริษัทนี้มูลค่า1,000 ล้าน 50% คือ500 ล้านซันจะขาย1,000 ล้านผมขายครับผมไม่ซื้อซันต้องซื้อนะถ้าซันซื้อในราคา1,000 ล้านถ้าผมไม่ซื้อผมไม่ขายซันก็ต้องซื้อแล้วเวลามีปัญหาก็เข้าสู่กติกานี้มันก็จะเป็นทางออกที่บอกว่า50-50ได้ยังไงแต่ถ้าเราใช้51-49คือตั้งแต่วันแรกคุณคิดจะเอาเปรียบอีกฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว แฟร์มากเข้าใจแล้วแล้วคุณตันทุกวันนี้เช่นตลาดนินจาคุณตันได้บริหารไหมคะ ไม่มีคนบริหารอยู่ แล้วมีหุ้นส่วนไหมคะ ไม่มีหุ้นส่วนแต่ก็มีพนักงานบริหารคือบริหารน่ะถ้าเราอยากจะบริหารธุรกิจให้มันประสบความสำเร็จต้องมีหุ้นส่วนแต่ว่าจริงๆหุ้นส่วนสมมติตรงนั้นที่ผมตั้ง70-80 ไร่โอ้โหตั้งกี่พันล้านใครจะมาพูดกับเราใช่ไหมมีวิธีผมให้ซามาบริหารธุรกิจให้ผมถ้ากำไรผมแบ่งให้ 20%หรือ 10%สมมติมันเท่ากับซาหุ้นผมเท่าไหร่20%เหมือนกันหุ้นลมไม่ได้หุ้นลมเหมือนกันนะ แบ่งกำไร มันก็เท่ากับหุ้น 20% นะอันนี้ของกินแล้วป่ะ ของแบร์เฮา หิว ส์ แล้ว ค่ะตอนนี้เป็นกระแสอยู่เลยค่ะคุณตัน เป็นอะไรกระแสอะไร ขายดีมาก นี่อะไร อุ้ยวันนี้สีเหลืองนิดนึง องุ่นไม่เนื้อเลยนะใช่ป่ะ ใช่ ฮะ องุ่นสดเลยค่ะคุณตัน ปั่นกันอย่างนั้นเลยเหรอหิวข้าวพอดีเลยนี่ก็กินได้อิ่มได้นะถ้าเป็นองุ่นนะองุ่นสดเลยนะเนื้อเหมือนกินองุ่นไม่เหมือนกินน้ำเลยแต่ในองุ่นมีน้ำเฉยๆคือมันมีกินน้ำแล้วมีเนื้อองุ่นอันนี้เหมือนกินองุ่นแต่มีน้ำต่างกันเพราะเนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะ ไม่ผมพูดตามความจริงไงรู้สึก 2 เมนูขายดีค่ะ โอ้ยจ้างผมโฆษณาไม่ได้หรอกค่าตัวผมเป็นล้าน นี่ นี่อะไรเนี่ย อะไรนะแต่ถ้าให้ผมสัก100,000ก็ดีนะผมก็โอเคแล้วนะพี่นัทเป็นคนที่ชอบกินชานมเอาง่ายๆถ้าเอาประเทศไทยนะผมกินชาไข่มุกก่อนคนอื่นเยอะมากเลยกี่ปีครับเอาง่ายๆผมรู้จักชาไข่มุกเคยมาจากไต้หวันเมื่อตอนที่ผมทำร้านไทยรู้แต่งงานเนี่ยไต้หวันก็เกิดชาไข่มุกแล้วชาไข่มุกก็อันนี้ก็ดีมากเลยนะชาไข่มุกบูมมากเลยที่ไต้หวันมีที่ไหนก็มีนะแล้วก็ขึ้นถึงสูงสุดแล้วก็ตกลงมา ตอนนั้นผมก็ช่วงประมาณ10 ปีหลังจากนั้นก็ตกลงมาผ่านไปอีก10 ปีขึ้นมาใหม่สูงกว่าเดิมเยอะขายเยอะกว่าเดิมอันนี้เป็นธรรมชาติของธุรกิจขึ้นล่างทั้งหมด แล้วก็ลงใช่ไหม ธรรมชาติเหมือนพระที่ขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นไม่มีอะไรแบบว่าเราจะบูมแค่ไหนร้านเราจะบูมเดี๋ยวมันก็จะมีขาลง แต่ถ้าขาลงเราสามารถต่อสู้ได้พัฒนาใหม่เพราะมันจะขึ้นใหม่ก็เหมือนกับโควิดมีหลายธุรกิจเจ๊งไปเหมือนกับโรงแรมที่เชียงใหม่ตอนโควิดหรือโรงแรมทั้งโลกเลยปิดใช่ไหมตอนนี้รู้ว่าเชียงใหม่หรือภูเก็ตโอ้โหคนเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันกลับมาแต่ว่าบางธุรกิจบางโรงแรมเจ๊งไปแล้วงั้นโรงแรมผมเต็มไปหมดเลยเพราะว่าตอนโควิดผมนิ่งๆรออดทน แปลว่าคุณตันต้องวางแผนไว้เผื่อตอนที่เราลงด้วยใช่ไหมคะ ไม่ต้องวางเลยมาแน่มันมาเรื่อยครับไม่ต้องห่วงมันเป็นธรรมชาติไม่งั้นเราต้องอยู่ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตันไข่มุกเป็นยังไงบอกคุณตันหน่อย ไข่มุกทำสดหลังร้านทำทิ้งทุก2 ชั่วโมงค่ะคุณตัน ทิ้ง2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงค่ะถ้าขายไม่หมดทิ้งต้องสดใหม่ตลอด แล้วก็มาขึ้นแป้งที่หน้าร้านเลย ไม่มีสารกันบูดไม่มีน้ำตาลในไข่มุกค่ะ อย่าเพิ่งสัมภาษณ์ตอนนี้ต้องให้เคี้ยวก่อน ถ้ากลืนไข่มุกเดี๋ยวท้องจะอืด ไม่ใช่ครับกูติดคอตายได้ จริงครับจริง เวลากินเนี่ยคุยเยอะเดี๋ยวไอ้ไข่มุกมันจะไปติดที่หลอดลมตายครับ ใช้ได้ไหมคะวันนั้นผ่านไหมคะ ถ้าบอกว่ามันขายดีมันก็ต้องดีอยู่แล้วมันถึงจะขายดีไงทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่เราพูดนะถ้ามันดีมันก็ต้องมีดีมันถึงจะขายดีครับ นี่ตัวเปรี้ยวค่ะตัวเปรี้ยว ชาดำยูสุ อันนี้อะไรวะ มีขนมด้วยนะคะ อันนี้ข้างล่างอะไร ข้างล่างเป็นเปลือกส้ม ทำไมเราเป็นคนที่ชอบเอาของจริง ๆ มาใส่เข้าไปเลยอะแล้วเยอะๆอะ ใช่ชอบกินอะไรแบบเคี้ยวๆอะค่ะ คือผมเข้าใจนะซามีไอเดียธุรกิจแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเก่งเข้าใจหลักการทำธุรกิจหรือทำอาหารเครื่องดื่มเนี่ย คุณ
ตันในเมื่อคุณตันมีหุ้นส่วนบริหารแล้วใช่ไหมคะคุณตันแล้วหน้าที่หลักๆของโอนเนอร์จริงๆอะค่ะควรจะทำอะไรควรจะดูอะไรบ้างคุณไปอ่านที่ผมเขียนอยู่ผนังนึกไม่เหรอเข็มนาฬิกามี3เข็ม CEO เหมือนเข็มชั่วโมงพนักงานทั่วไปเลยผู้บริหารทั่วไปมันก็เคยเป็นเข็มนาทีพนักงานระดับล่างนะคนงานก็คือพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเข็มวินาทีเข็มวินาทีทำงานที่ไม่ได้สำคัญอาศัยทำปริมาณเยอะๆเหมือนโรงงานผลิตเยอะๆงานเยอะๆไปขายเยอะๆใช่ไหมผู้บริหารก็ต้องคิดแบบกลยุทธ์มั่งนู่นนี่ใช่ไหมนะก็เป็นเข็มนาที CEO หรือเจ้าของเนี่ยเป็นเข็มชั่วโมงดูเหมือนไม่เดินแต่เดินทีนึงชั่วโมงนึงดูน้อยแต่ว่า Impact เพราะอะไร CEO ต้องเป็นเอาไว้สำหรับวิสัยทัศน์มองอนาคตตัดสินใจการลงทุนตัดสินใจที่จะเลิกไม่เอาแล้ว CEO สั่งเลยเลิกลุยลงทุนนะถ้า CEO ไปส่งของอ่ะบริษัทก็ไม่เจริญอยู่แล้วส่งเท่าไหร่มันจะพออ่ะบริษัท CEO ต้องทำเงินเดือนเยอะทำงานน้อยแต่สำคัญ ตอนนี้พนักงานกี่คนนะคุณตันก็200-300 คนเอง 200-300เหรอ เพราะผมเลือกมาตั้งแต่ทำอิชิตันวันแรกอยู่แล้วบริษัทเราจะเป็นบริษัทที่แบบพนักงานน้อยๆคือใช้เทคโนโลยีใช้ออโตเมชันโรงงานผม70,000 ตารางเมตรผลิตได้100 ล้านขวดนะครับพนักงานจริงๆของเราอะพนักงาน3กะเนี่ย70,000 ตารางเมตรนะใช้พนักงานอยู่100 กว่าคนเองแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ออโตเมชันไม่ใช่ไฮเทคโนโลยีนะไม่ใช่ออโต้เวร์เฮาส์นะอาจจะต้องใช้700 ถึง 1,000 อะโอ้โหแต่ว่าลงทุนเยอะกว่าคนอื่นประมาณ3 เท่า200-300 คนนี่คือรวมรายผลิตรวมทุกอย่างแล้วรายผลิตนี่แทบจะไม่มีคนเยอะที่สุดอยู่ใน R&D กับ QA รายผลิตนี้ถ้าเราไปมองดูทั้งวันตรงนั้นมันมีอยู่ประมาณ10 คนทุกอย่างมันอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ทุกอย่างอยู่ในรายผลิตอยู่ในท่อไม่เคยไปโรงงานอิชิตันใช่ไหมยังไม่เคยไปดูได้ไหมได้เดี๋ยวพาไปดูพวกเราแซงคุณตันแล้วนะมี400 กว่าคนแต่ทุกอย่างก็ต้องเริ่มจากนี้นะ400 คนก่อนนะฮะมันก็เป็นขั้นบันไดเราจะไม่มีตังค์ไม่เคยทำธุรกิจแล้วเราจะมาอินเวสเอาที่ไหนมาอินเวสเอาความรู้ที่ไหนมาอินเวสสมมติผมอินเวสหรือวันนี้ผมทำธุรกิจจะบอกว่าโอกาสเจ๊งมีน้อยพูดตรงๆอิชิตันตอนนี้ไม่มีหนี้หมายถึงว่าเราผ่านวิกฤตแล้วเรารู้แล้วว่าไม่ลงทุนเกินตัวเพราะสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนยกตัวอย่างในการโควิดเขาทำให้ธุรกิจหลายธุรกิจเจ๊งไปใช่พูดตรงๆผมไม่เดือดร้อนเพราะผมเตรียมอยู่เสมอเลยว่าสมมติวิกฤตมาผมก็ยังมีเงินสดมีกำลังมีกำไรอยู่คือเตรียมเงินสำรองไว้เรามีอยู่แล้วไม่ใช่บอกว่าโอ้ถ้าเงินช็อตปุ๊บเราตายแล้วต้องเตรียมไว้เยอะแค่ไหนไม่ต้องเยอะหรอกก็เอาแค่แบบว่าไม่เดือดร้อนพอแล้วกันแต่เวลาเราเตรียมเงินสำรองกับธุรกิจคือเราต้องคิดว่าสมมติว่าเราช็อตเราต้องมีทรัพย์สินที่สามารถขายได้และเป็นเงินสดได้คืออะไรบ้างคะคุณนันเช่นที่ดินอย่างเงี้ยฉันก็มองว่าถ้าเราเกิดวิกฤตใช่ป่ะมันก็จะขายช้าขอเคี้ยวได้ขอเคี้ยวโอเคทรัพย์สินที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้คือต้องเป็นทรัพย์สินโดยที่ดินที่ทำเลดีมากๆผมมันจะซื้อที่ดินที่ดินกำลังจะขึ้นแล้วผมซื้อเลยผมไม่ซื้อที่ดินได้เก็บไว้อีก10 ปีรอเว้นคืนรอพัฒนาแผนฉบับที่22นะโครงการอนาคตอีก10 ปีผมไม่เอาเพราะอันนั้นเสี่ยงมากทรัพย์สินนี้คือทรัพย์สินที่เราเก็บไว้เวลาเกิดวิกฤตใช่ไหมถ้าเราจำเป็นต้องใช้แต่ผมยังไม่เคยใช้แบบนี้เลยแต่ถ้าเราบอกว่าไม่เคยนะก็ไม่จริงตอนปี54ผมขายที่แปลงหนึ่งทุนจีบปั๊มคาเทคไปตอนนั้นเกิดน้ำท่วมโรงงานอิชิตันผมต้องการใช้เงินสดของที่พลจิตตรง BTS พลจิตแล้วก็ปั๊มคาเทคตอนนี้เป็นโรงแรมรถสูตรถูกว่าทำอะไรอย่างนี้ขายยากไหมล่ะไม่ยากเขาแย่งกันอยู่แล้วปกติผมไม่ขายผมขายเพราะตอนนั้นคือน้ำท่วมปี54ถ้าเราไปรอประกันรอไม่ทันเอาไปเลยแล้วไม่ได้ขายถูกด้วยผมได้ตารางวาละเป็น1.5 ล้านเลยนะมันสามารถเปลี่ยนเงินสดได้ทันทีอีกอันนึงคือถ้าเราอยากได้แบบทั่วไปเขาก็บอกถือหุ้นนะหรือถือทองคำหรือฝากเงินแบงก์แต่มันก็ถอนได้ทุกเวลาถือว่าคุณตันมีโค้ชไหมคะตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจเลยผมชอบพูดเรื่องนี้นะถ้าเราอยากจะรวยใช่ไหมเราอยากประสบความสำเร็จนะคือผมโชคดีนะตอนเด็กผมเปิดที่ชุมพรผมเปิดร้านหนังสือนะสมัยก่อนผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากแล้วก็อ่านฟรีผมเปิดร้านหนังสืออ่านหนังสือเยอะๆแล้วอย่างผมชอบพบผู้ใหญ่เขาติดตามเขาก็ได้ฟังเขาคุยธุระกับเพื่อนเราก็ฟังทุกวันมันก็สร้างความรู้เข้าไปทุกวันอีกอันนึงคือผมชอบไปเที่ยวไปสัมมนาผมก็รู้จักคุณวัดเซนทัพเพราะผมไปเรียนกับบอสแล้วผมก็แนะนำลูกน้องเฮ้ยไปเรียนเลย AVC ไปเรียนคือคนเราถ้าคุณไม่ได้รวยจริงคุณไม่ได้เก่งจริงถ้าคุณรวยมากอยู่พ่อไม่รวยอยู่แล้วคุณเก่งไปอิสระไม่เป็นไรคุณไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้คุณรวยอยู่แล้วเพราะคุณเก่งอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยอย่าอยู่บ้านอย่าคบแต่เพื่อนเดิมอย่ากินข้าวกับคนเดิมอย่าคบแต่แค่นี้เพราะว่าเราไม่มีความรู้เพิ่มทุกวันเลยเราอยู่แต่เท่าเดิมถ้ารวยมันก็รวยไปแล้วอย่าประหยัดเงินจนแบบอยู่บ้านกินข้าวเก็บเงินเก็บให้ตายก็ไม่รวยใช่ป่ะเอาเงินไปแลกเป็นความรู้คอร์เรคชันแล้วค่อยเอาความรู้คอร์เรคชันมาหาเงิน
อยากรู้ว่า mindset ตอนเริ่มต้นธุรกิจจนไปถึงหลักร้อยล้านจาก100 ล้านไปพันล้านเราต้องเปลี่ยนตัวเองอะไรบ้างไหมคะ ชีวิตคุณรามเปลี่ยนตลอดเวลาก็เหมือนกับตอนเด็กเราก็คิดแบบนึงเรียนจบก็คิดแบบนึงถ้าเริ่มทำงานก็คิดแบบนึงประสบความสำเร็จก็คิดแบบนึงมีครอบครัวก็คิดแบบนึงอายุมากขึ้นปุ๊บก็คิดแบบนึงชีวิตคุณรามมันเปลี่ยนหลายครั้งเลยสิ่งที่เราคิดวันนี้มันไม่ใช่สุดท้ายแน่ๆเพราะว่าคุณยังไม่ได้ถึงวันนั้นพอถึงวันนึงก็เปลี่ยน แล้วทำยังไงให้มี mindset พันล้านของการ ไม่ยากครับยากที่สุดทุกอย่างก็เหมือนกับทุกอย่างยากที่เริ่มต้นเข้าถึงวันล้านแรกหายากที่สุดใช่ไหมพอมีล้านแรกปุ๊บเราก็หาเงิน10 ล้านไม่ยากแต่ตอนที่คุณมีพันล้านแล้วคุณจะเอาอีกพันไม่ยากนะอันนั้นคือเงินต่อเงินและสิ่งสำคัญที่สุดคือล้านแรกถ้าคุณผ่านตรงนี้ปุ๊บคุณจะมี10 ล้านพอมี10 ล้านปุ๊บคุณจะหา100 ล้านไม่ยากแล้ว เยี่ยมทุกคนมีแรงบันดาลใจแล้ว จบได้เลย ขอถามอีกอยากรู้ เอาอยากรู้ อยากรู้ตอนนี้ความสุขของคุณตันคืออะไรคะ ทำงานปลูกต้นไม้ ตอนนี้ถ้าทำสมมติว่าผมต้องไปทำงานเบอร์ทำธุรกิจแล้วบอกว่ามันคือกำไรเท่านี้เท่านั้นคุณพูดยังไงผมก็ไม่สนใจ ผมไม่ได้รวยแต่ผมเงินเหลือใช้แล้วผมไม่ได้ใช้ด้วย ผมก็เป็นคนประหยัดด้วย จริง นะ ประหยัดมากค่ะ แล้วผมทำไมถ้าผมไม่ทำงานผมเฉาตายเลยนะตื่นเช้าขึ้นมาจะรอตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จแล้วก็รอตอนเย็นแล้วก็รอนอนโอ้โหชีวิตมันแล้วผมไม่ชอบอย่างอื่นนะบางคนอาจจะชอบขับรถนะเฟอร์รารี่ลงเรือดำน้ำตีกอล์ฟผมไม่เอาทุกอย่างตอนนี้ผมชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมผมก็อยากชอบทำธุรกิจแต่ธุรกิจผมนอกจากกำไรนะขาดทุนแล้วโอเคไม่ถึงเราอยากชอบทำธุรกิจแล้วขาดทุนใช่ไหมมีกำไรมากน้อยไม่เป็นไรขอให้มีกำไรจริงๆมันกำไรเยอะอยู่แล้วนะอย่างผมทำตลาดนั้นนะกำไรน้อยนะน้อยเท่ากับเยอะเพราะที่ดินที่ผมซื้อไว้1,000 กว่าล้านตอนนี้ 3,000 กว่าล้านแล้วนินจาเนี่ยผมกำไร 2,000 ล้านจากที่ดินแต่แม่ค้าผมกำไรที่เดียวนะค่าเช่าเดือนนึงผมเรียน1-2 ล้านใช่ไหม แต่มูลค่าที่ดินขึ้น เพิ่มมา 2,000 แล้ว น้อยเท่ากับเยอะมันเป็นอย่างนี้ บางคนไม่เข้าใจไงครับว่าเอ้ยแล้วทำตลาดน่าจะได้อะไรก็ลบบุรีอย่างผมซื้อมาไร่ละล้านถั่วเฉลี่ยตอนนี้10 ล้าน ไล่ละ10 ล้าน ขึ้นมาไล่ละ9 ล้าน นินจาเนี่ยผมซื้อมาถั่วเฉลี่ยไร่ละ12 ล้านตอนนี้ไร่ละ30 กว่าล้าน โอ้โห ใช่ไหมแต่ว่าไอ้กำไรตรงนี้สำหรับผมมันก็คือตัวเลขเฉยๆแต่ความสุขที่ผมได้คือการทำงานยังอยากจะถามอะไรอีกใช่ไหมหรือว่าหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ โอเค คุณตันวันนี้ขอบคุณ ขอ นะ บคุณ คะ มากครับสา ขอบคุณนะคะ แฮ่